สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมไมน์คราฟนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมดสร้างสรรค์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสร้างอะไรให้ดูกันนะครับจะไม่ค่อยสวยแต่ผมก็ทำสุดฝีมือนะครับน่าจังวะไอ้สัสตอนนี้เราเกิดในทุ่งหญ้านะครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้ผมก็จะสร้างอะไรไม่ใช่กำแพงอยู่แล้วนะครับเริ่มแรกของเหล็กก่อนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านนะครับนี่เหี้ยเลยวนะกูแค่เกมกูไอ้สัตว์แค่กูห่วยกูแค่เกมกูไม่ได้กวนผมเดี๋ยวไม่ลงว่าบอกว่าไอ้เด็กกระโปรง
อัดคลิปอยู่วะไม่พูดก็ว่าผมกำลังจะสร้างอยู่นะครับก็ได้เว้ยบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับที่ผมมานี่ผมคนน่าจะไม่รู้ผมจะหาอะไรผมจะหาหลอดไฟแล้วเดี๋ยวผมจะทำเรือดำน้ำเลยนะครับเรือดำน้ำสีผมว่าเขาจะไม่เอาผมไปปรับทัศนคตินะครับเปลี่ยนเรือดำน้ำมันเรืออย่างอื่นได้ไหมเนี่ยWhat the fuck โอ้ยมันคงจะโคตรว่าเขาจะอยู่หลอกในตรงนี้ได้ไหมอย่าว่าแต่โคตรว่าแต่ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ว่าไอ้เหี้ยเลยเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในรายการแก้หวยก่อนฮิตแก้หวยเอาล่ะครับตอนนี้เราอยู่ในรายการเหี้ยอะไรก็ไม่รู้What? How? Fuck? สุดยอดมันเล่นเหี้ยอะไรไอ้
เหี้ยเร็วเจ้าหูใช่ไหมไม่ได้พูดหน้าหนีเป็นไงกันไปกันโอ้ยอะไรกันมาแก้เสียงหัวคุกคุกคุยเอาคลิปก่อนอยู่เลยดำน้ำกลับบ้านก็เสร็จสมบูรณ์พันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ